ดวงชะตาชาวราศีเมถุนเดือนตุลาคม68มาดูกันว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณ คนราศีเมถุนจะเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสถานะหรือการยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันทำให้คุณปลดล็อกความรู้สึกของพันธนาการหรือความรู้สึกที่ต้องใช้การเยียวยาเรื่องของเงินทองก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเอาสินทรัพย์เอาสิ่งของมีมูลค่ามีการเดินทางเปลี่ยนเจ้าของใหม่มีการขายจำหน่ายแจกจ่ายออกไปมีการจำนำหรือปล่อยให้เรียกได้ว่าหุ้นส่วนหรือใครบางคนถือหุ้นใหม่ๆมีการแบ่งทรัพย์สินที่มีอยู่เนี่ยเปลี่ยนให้เป็นทรัพย์สินในอีกรูปแบบหนึ่งเป็นการเล่นแร่แปรธาตุหรือคุณเนี่ยเอาสินทรัพย์ที่มีอยู่แล้วไปลงทุนเพื่อที่ต่อยอดเงินเป็นเรื่องของเงินหมุนราคาก็เรียกได้ว่าขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณถ้าเป็นภาษาโซเชียลก็เรื่องของการเทรดหรือการเรียกว่าต้องคอยมาเฝ้าระวังราคามันจะขึ้นลงในแต่ละวันเนี่ยมันไม่เท่ากันคุณเริ่มมีการตระหนักถึงการลงทุนบางปัจจัยเนี่ยมันไม่สู้จะแน่นอนบางวันก็ราคาขึ้นบางวันก็ราคาลงเรียกได้ว่าคุณก็พยายามที่จะประคับประคองสิ่งที่ลงทุนไปแบบนี้หรือเป็นเรื่องของเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่คุณไปเสนอมีการปล่อยขายปล่อยเช่าปล่อยซื้อมีการเรียกได้ว่าต่อรองราคานะราคาในเงื่อนไขรูปแบบที่เขาเรียกว่าเหมือนคุณเนี่ยก็จะถูกเขาเรียกว่ากดราคาเหมือนกันนะราคาที่ตั้งไว้กับราคาที่เขาต่อรองมาเนี่ยก็ไม่สู้จะดีนักนะคุณก็รู้สึกเบื่อหน่ายหรือเป็นช่วงของการตัดสินใจหากปล่อยครั้งนี้ก็ยังดีสักกว่าที่จะไม่ได้อะไรนะก็บางทีโอกาสก็ไม่ได้มาบ่อยคุณอาจจะยอมเทขายอะไรบางอย่างปล่อยให้ผลประโยชน์บางส่วนที่เรามีอยู่เนี่ยปล่อยให้มันเขาเรียกว่าแปลเปลี่ยนมาเป็นทรัพย์สินมีการเดินทางของทรัพย์สินที่เปลี่ยนเจ้าของใหม่เปลี่ยนผู้ดูแลใหม่เปลี่ยนผู้ถือหุ้นหรือคุณเอาเรียกว่าทรัพย์สินที่มีอยู่เนี่ยนะปล่อยเช่าแล้วก็สร้างเป็นเม็ดเงินทองขึ้นมาช่วงนี้มีเขาเรียกได้ว่ามีหัวทางการค้าด้วยนะคนราศีเมถุนตอนนี้เขาเรียกได้ว่าจับอะไรทุกทิศทุกทางก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะแล้วก็ผลออกมาก็ในเดือนตุลาคมก็จะเป็นเรื่องที่ดีเรื่องของการบริหารเงินเรื่องของการที่ทำให้เขาเรียกว่าเศรษฐกิจหรือเงินทองในมือของเราเนี่ยมันโฟมากขึ้นนะดีกว่าเอาทรัพย์สินเก็บไว้โดยไม่มีมูลค่าไม่มีเม็ดเงินเข้ามาจะมีเกณฑ์เรียกได้ว่าเอาทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อะไรบางอย่างปล่อยในช่องทางของสื่อโซเชียลหรือเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีหน้าที่การงานเป็นการปล่อยกู้เป็นการปล่อยให้เช่าคนที่มาปฏิสัมพันธ์หรือว่าลูกค้าเนี่ยก็เป็นคนที่เครดิตดีระดับหนึ่งในสายตาคุณบางก็เป็นคนที่อยู่ต่างชาติต่างภาษาเป็นการปล่อยให้เช่าห้องเช่าบ้านเรือนคอนโดหรือที่พักอาศัยนะในเว็บของที่เขาเรียกว่าประกาศให้กับคนต่างชาติหรือคนทั่วไปที่สามารถเสิร์ชหาได้ง่ายนะเรียกว่าช่องทางของคุณเนี่ยก็เดินหน้าเต็มกำลังเพื่อที่จะเขาเรียกว่าหมุนเงินหรือว่าพัฒนาเขาเรียกว่าสินทรัพย์ในมือให้มันมีเม็ดเงินมากขึ้นนะแต่ด้วยความที่บางช่องทางเนี่ยอาจจะถูกกดราคานะคนนี้ที่เป็นลูกค้าเนี่ยก็เรียกว่าเขาก็มีความเชี่ยวชาญหรือเป็นมืออาชีพนะเป็นมือโปรในระดับหนึ่งนะเขาอาจจะเรียกว่าเช่าซื้อขึ้นมาเพื่อไปปล่อยอีกต่างหากแบบนี้ก็ต้องการราคาส่งต้องการราคาแบบดีลปิดดีลอะไรแบบนี้นะก็คุณก็อาจจะช่างใจอยู่แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าปล่อยให้คนนี้หรือปล่อยผลประโยชน์บางอย่างให้แก่คนนี้หรือว่าเว็บหรือว่าในรูปแบบบริษัทหรือเขาเรียกว่าเอาเงินไปลงทุนกับเว็บที่มีความน่าเชื่อถือหรือกับใครบางคนที่ให้คำมั่นสัญญาว่าจะเขาเรียกว่าบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพหรือเรียกว่าถ้าทำกับคนนี้เว็บนี้สถานที่นี้หรือร่วมหุ้นกับคนนี้นะเขาเรียกว่ามีเครดิตการันตียืนยันนะก็มีแนวโน้มที่ดีแล้วก็ในเดือนตุลาคมเนี่ยราศีเมถุนเนี่ยก็จะโดดเด่นเรื่องของ
การเอาทรัพย์สินไปแบบหมุนให้มันเป็นเม็ดเงินมากขึ้นนะก็เรียกว่ามีความมั่งคั่งแล้วก็มีชื่อเสียงด้วยนะก็เหมือนกับเปิดโปรเจกต์ใหม่ๆหากไม่ได้เป็นเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์หรือเอาเงินบางส่วนไปลงเนี่ยก็มีการเปิดเรียกว่าเปิดตัวกิจกรรมหรือกิจการใหม่ๆแล้วก็เป็นที่ตอบรับนะก็ธุรกิจโปรดักต์อะไรบางอย่างเนี่ยถ้าเปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะมีชื่อเสียงโดยเฉพาะคนต่างชาติต่างภาษานะก็อาจจะไปโด่งดังในเรื่องของต่างประเทศนะอาจจะไม่ภายในประเทศไทยแบบนี้นะนี่ก็เป็นดวงชะตาโดยรวมเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของคนที่ตกงานนะช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการหมุนเงินไปก่อนนะตุลาคมมีเรื่องของน้ำเรื่องของการเดินทางหรือว่าการเยียวยาที่ก่อนหน้านี้จะต้องเรียกว่ามันชักหน้าไม่ถึงหลังนะเงินที่ลงทุนไปเนี่ยก็ยังไม่ได้ดอกผลเท่าไหร่นักก็เฝ้าติดตามอยู่นะก็อย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์ตัดสินใจแบ่งเงินส่วนหนึ่งหรือทรัพย์สินส่วนหนึ่งไปลงทุนอีกสาขาหนึ่งเพิ่มเพื่อที่จะหมุนเงินมาอีกที่หนึ่งนะก็เรียกได้ว่าช่วงนี้หัวธุรกิจเต็มที่เลยนะคนราศีเมถุนเรื่องของหางานเนี่ยก็ยังไม่มีแต่ว่ามีเกณฑ์เอาทรัพย์สินหรือเอาอะไรที่มีอยู่นะไปเขาเรียกว่าบริหารให้มันเป็นเงินมากขึ้นเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของเจ้าหน้าที่องค์กรองค์การข้าราชการนะช่วงนี้จะมีเกณฑ์เรียกได้ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งหรือเขาเรียกว่าสลับตำแหน่งสลับหน้าที่ให้ไปช่วยในบางส่วนที่เขางานเยอะหรือมีการทำงานนอกเวลาแบบนี้นะมีงานที่บางทีมันก็เกินหน้าที่เราเป็นงานที่เราไม่ถนัดด้วยนะเรียกว่าเราก็พยายามที่จะไม่บ่ายเบี่ยงนะแต่ก็เลี่ยงไม่ได้บางทีเราก็รับปากไปแบบนั้นหัวหน้าสั่งมาแบบนี้แต่ถามว่าทำได้ดีไหมก็ทำไปตามหน้าที่นะมีการได้รับมอบหมายเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนหน้าที่ได้รับอะไรที่มันนอกเหนือหน้าที่เราก็ต้องไปดีลงานในเรื่องที่เราไม่สู้จะมีความรู้มากนักนะพนักงานอย่างเช่นปกติเนี่ยเราอยู่สาขาดูแลนี้ก็เราไปเปลี่ยนอยู่ในกลุ่มก้อนตำแหน่งแผนกอะไรที่เราไม่ถนัดนะแล้วก็ให้เราไปช่วยดูแลอะไรแบบนี้นะเราก็ไม่ถนัดก็อาจจะต้องมีความอึดอัดใจและเบื่อหน่ายนิดนึงช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคนราศีเมถุนข้าราชการก็เช่นกันนะช่วงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าอาจจะมีโอกาสได้พักผ่อนอยู่บ้างหรือบางทีก็ต้องไปช่วยงานในแผนกหรืออะไรที่มันสับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่อะไรกันบางอย่างช่วงนี้นะก็เรียกได้ว่ามันก็ต้องไปช่วยให้องค์การมันดำเนินต่อไปนะเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของคนที่ทำธุรกิจเปิดร้านค้าช่วงนี้ยอดขายเนี่ยแต่ละวันก็บางทีมันก็ไม่นิ่งนะบางทีก็ดีบางทีก็ไม่สู้จะดีนักบางวันก็รู้สึกขุ่นมัวไปเลยนะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจองค์การอะไรก็ตามอย่างที่บอกว่าก็มีการปรับเปลี่ยนโปรดักต์ปรับเปลี่ยนสถานที่นะที่นี่ขายไม่ดีก็ไปขายที่อื่นอะไรแบบนี้หรือเป็นการลดราคาอะไรแบบนี้แต่ยอดขายบางทีบางวันเนี่ยนะมันก็ไม่สู้จะดีนะคุณก็พยายามเต็มที่ในการที่จะดึงศักยภาพความสามารถหรือว่าเริ่มเอาเม็ดเงินไปลงทุนกับตัวอื่นบ้างแล้วนะถ้าลงกับตัวเดียวเนี่ยความฝันความที่เราอยากจะเขาเรียกว่ายอดขายที่ดีเนี่ยอาจจะค่อนข้างริบหรี่เป็นแสงที่ปลายอุโมงค์นะเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของความรักนะความรักคนโสดแบบไม่มีคนคุยช่วงนี้ก็เรียกได้ว่ามันก็มีกำแพงมีเรียกว่าคาแรคเตอร์อะไรที่วางเอาไว้นะคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีแพชชั่นเป้าหมายอะไรที่คล้ายคุณมีเขาเรียกว่าพระพูดหรือคุยกันดีฟทอล์กเนี่ยจะต้องไปในทิศทางเดียวกันเป็นคนที่แสวงหาความสำเร็จแล้วก็มีความจริงจังในชีวิตนะเป็นคนที่อัธยาศัยดีไปในตัวแต่ก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะไม่ได้ติดเล่นมากแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสกับชีวิตแล้วก็คุยเรื่องของความฝันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคุณก็หาคาแรคเตอร์อะไรแบบนี้ที่คุยแล้วมันน่าจะไปต่อกันได้ซึ่งมันก็ยังหาไม่เจออยู่นะคนโสดแบบไม่มีคนคุยตอนนี้ก็เรียกว่าอาจจะต้องโฟกัสที่ตัวเองก่อนการที่เราจะหาคนแบบนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานะก็ไม่เร่งรีบแล้วก็หาเป้าหมายปลายทางของตัวเองเพราะว่าตัวคุณเองก็เป็นพลังงานกดแรงดึงดูดแมนิเฟสนะก็เราเป็นแบบไหนเราก็จะดึงดูดคนแบบนั้นเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของคนที่มีคู่บุตรหลานบริวารแล้วนะช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยแหละนะที่จะบริหารเม็ดเงินหรือว่าตัดใจที่จะ
บริหารทรัพย์สินอะไรที่มีอยู่ในมือเนี่ยกระจายออกไปเพื่อลดความเสี่ยงอะไรบางอย่าง มีการวางแผนเป้าหมายที่มั่นคงภายในครอบครัว มีการพูดการเจรจาแล้วก็เข้าใจรักใคร่กันดีในเรื่องของเป้าหมายเรื่องของเงินทองเรื่องของความรู้สึกการซัพพอร์ตแล้วก็เรื่องของการที่เขาเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยการให้อภัยอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดไปบางครั้งถึงแม้จะมีความเบื่อหน่ายทะเลาะเล็กๆน้อยๆกันบ้างนะก็ยังอาศัยในเรื่องที่มีแพชชั่นและเป้าหมายเดียวกันภายในครอบครัวทั้งลูกหลานบุตรหลานบริวารครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายนะนี่ก็เป็นดวงชะตาโดยรวมของชาวราศีเมถุนเดือนตุลาคม 68สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดติดตาม